โดยละอาเมนกระทูอีพัดปันวิเต่าเป็ดตัวอีมุดเป็ดวิพัดปันโซนี่จ้าว่าอีมุดเป็ดว่าหัวกิพมมองกันโซอีวิเศษคุมนองละโนคอมเพลอันอากูอยากพูดอีเดียวละขอเฮ้นะ